น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 ดร.เอกพันธ์ นินใจเอื้อนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีมอบหมายให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก่อกระสอบทรายเพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำปี 2567 น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน